สวัสดีครับผมเอ็มร้านซักเซนนะครับเป็นจะมารีวิวติดตั้งเกจวัดบูนนะครับใน D-Max 1.9 ตัวใหม่อ่ะ1.9นะครับแต่เกจวัดบูนรุ่นใหม่คือฝากระโปรงไม่ต้องเปิดท่ออินเตอร์ไม่ต้องเจาะนะครับถ้าเป็นรุ่นนี้ถ้าเป็นใส่สมัยก่อนออโตเมเตอร์น้ำมันใช่ไหมก็คือต้องเจาะใช่ป่ะอย่างเงี้ยคือต้องเจาะแต่ถ้าเป็นวัดบูนร้านผมตอนนี้คือไม่ต้องเจาะแล้วนะครับฝากระโปรงไม่ต้องเปิดมาดูกันเป็นยังไงนะครับอันนี้หลายคนรู้จักแหละน้ำมันใส่กันเกลื่อนเมืองนะแต่อันนี้เป็นตัวใหม่ครับไฟฟ้านะครับแบบเสียบปลั๊กนะครับหน้ามืดนะครับนี่หน้ามืดตึ๊บเลยนะครับโอเคแบบเสียบปลั๊กนะครับดูตอนสตาร์ทนะเป็นยังไงบ้างอันดับแรกเกริ่นก่อนว่าร้านผมเนี่ยมีขายทั้ง2ตัวผมไม่เชียร์ไม่อวยอะไรทั้งสิ้นนะครับร้านอื่นเขาขายตัวนี้ตัวเดียวเขาไม่มีไฟฟ้าเขาจะอวยของที่เขาขายแต่ผมเนี่ยน้ำมันเนี่ยผมมีเป็นลังมีหลายร้อยตัวเป็นร้อยที่ร้านนะครับบรรบุไฟฟ้าผมก็มีขายทั้ง2ตัวฉะนั้นผมจะพูดโดยที่ผมเป็นเจ้าของร้านที่มีทั้ง2ตัวนะครับไม่อวยรุ่นใดเลยอ่ะโอเคอันดับแรกอันนี้ไฟฟ้านะครับแบบเสียบปลั๊กนะครับเสียบปลั๊กคือไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะเดี๋ยวตรงนี้ก็ไม่ดูก่อนทั้งหมดมีแค่นี้เลยจะมีสายเส้นหนึ่งไปหาเกจนี่เสียบปลั๊กตรงนี้ 1.9 แล้วเส้นเนี้ยไปหารีโมทจะมีรีโมทตรงนี้เนี่ยทั้งหมดมีแค่นี้เลยมีรีโมทโอเคมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับเสียบปลั๊กติดตั้งประมาณ2 นาที 3 นาทีประมาณเนี้ยง่ายมากๆนะครับไม่ต้องเปิดฝากระโปรงไม่ต้องตัดสายไฟไม่ต้องเจาะท่ออินเตอร์นะครับแล้วก็ไม่หมดประกันศูนย์นะคันนี้เขาเป็นรถใหม่ไงถ้าเราไปเจาะใส่ตัวนี้ใครที่เจาะใส่ตัวนี้แจ้งก่อนนะครับว่าหมดประกันศูนย์แล้วนะเพราะว่าเราไปเจาะท่ออินเตอร์ของเขาไปตัดสายไฟเดินไฟหลีหมดประกันนะครับใครว่าไม่หมดเข้าไป30เลยหมดแน่นอน1,000,000%เจอมาแล้วแต่ตัวนี้ไม่หมดเพราะว่าเราไม่ได้เจาะอะไรเลยเสียบปลั๊กอย่างเดียวมือเปล่าๆอ่ะเสียบปลั๊กมือเปล่าๆแค่นั้นเองฝากระโปรงไม่ต้องเปิดดูกันนะครับขึ้นนะโอเคเดิมก็20 กว่าแหละมั้งเดิม20 กว่าปอนด์อันนี้เหยียบเล่นๆดูขำๆต่อมาก็มีรีโมท3 ปุ่มคือไว้อะไรไว้ปรับสีปรับแสงตั้งแสงวัดแสงนะครับไว้ปรับเปลี่ยนสีให้ดูก่อนไอ้รุ่นเนี้ยมันจะเปลี่ยนสีได้17 ล้านสีฟังไม่ผิดนะ17 ล้านสีจริงๆมีสีเขียวสีอะไรก็มีหมดนะครับกดให้ดูใกล้ๆหน่อยตืดดูอีกทีหนึ่ง17 ล้านสีครับอันนี้ผมเอาข้าวให้ดูก่อนแล้วกันนะว่ามีทุกสีแล้วกันมีสีเขียวสีอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนได้นะครับต่อมากลางคืนก็จะลดแสงได้นะครับลดแสงได้ก็คือเวลาเราเข้าที่มืดหรือเข้าอุโมงค์เนี่ยมันจะลดแสงให้เราเป็นระบบออโต้นะครับนะโอเคตั้งสีกันมีสีเขียวอยู่นี่ครับลองตั้งสีดูกันว่าเปลี่ยนสีอะไรได้บ้างนะครับสีชมพูสีม่วงมีหมดน้ำเงินเอาสีฟ้าก่อนแล้วกันเนาะ17 ล้านสีนี่เรียบร้อยแล้วก็มีลิมเบอร์ระบบออโต้ที่ผมบอกคือจะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะครับตรงเซ็นเซอร์ตรงรีโมทเห็นไหมภาษาอังกฤษเขียนเล็กๆเขียนคำว่าออโต้ดิมนี่นะครับออโต้ดิมเวลาเราเข้าที่มืดหรือเข้าอุโมงค์เนี่ยเกจมันจะดรอปแสงลงนะครับนะผมเอามือปิดเห็นไหมดรอปแสงลงนะเห็นไหมทำไมถึงดรอปก็ผมเอานิ้วผมปิดไงพอวันนี้ผมปิดเซ็นเซอร์แสงก็ดรอปผมปล่อยนิ้วนะแสงก็สว่างขึ้นเนี่ยคือไม่ต้องกลัวว่าแสบตานะครับมีออโต้ดิมเมอร์นะครับแล้วก็ต้องตั้งเตือนบูทได้คือเราอยากให้บูทเตือนเท่าไหร่เราก็ตั้งได้นะครับตอนนี้ผมตั้งไว้25 ปอนด์ไม่พอใจค่านี้ก็เพิ่มลดได้นะครับเอา20อะไรเท่าไหร่ก็ตั้งได้หมดแหละนะเลื่อนได้เอา25ไว้ก่อนละกันแล้วก็อะไรดูพลิกสูงสุดได้พลิกสูงสุดคือค่าอะไรค่าที่เราเคยเหยียบบูทขึ้นถึงนะครับบูทขึ้นถึงนี่ครับตะกี้ผมเบิ้ลหน้าร้านเล่นๆตะกี้เนี่ยผมเบิ้ลไว้20 ปอนด์ดูย้อนหลังได้นะครับโอเคแล้วก็อะไรอีกบันทึกการทำงานได้บันทึกเสร็จก็รีเพย์ได้นะครับคือพูดง่ายๆคือเหมือนอัดวิดีโอไว้บันทึกเล่นซ้ำอันนี้ผมจะรีเพย์นะรีเพย์เข็มจะกวาดขึ้นอารมณ์เหมือนเราอัดวิดีโอไว้แล้วเรามาดูย้อนหลัง
เหมือนกับเข้าสนามไปแข่งใช่ไหมอัดวิดีโอไว้แล้วไปดูย้อนหลังได้นี่โอเคก็ทั้งหมดทั้งมวลก็ประมาณนี้แหละครับประมาณนี้เปลี่ยนสีตั้งแสงลดแสงตั้งเตือนดูพีคได้อะไรได้หมดนะครับมีดิมเมอร์ออโต้นะครับนี่ซึ่งตัวนี้ไม่มีวันบนตัวนี้จะดูได้อย่างเดียวก็ต้องเจาะต้องตัดนะครับหลายคนจะเคยเจอนะครับหลายคนจะสงสัยแล้วราคาที่ได้ตรงกันไหมผมเคยเทียบแล้วนะก็พอกันใช้คำว่าพอกันนะครับผมก็ไม่รู้ว่าอันเนี้ยมันตรง100%หรือเปล่านะแต่เนี้ยผมลองเทียบแล้วใส่2ตัวเลยมีคลิปอยู่ขึ้นพอกันขึ้นใกล้เคียงกันนะครับก็ตัดสินใจเอาดูผมมีทั้ง2ตัวไม่เชียร์ไม่อวยคุณมาที่ร้านผมจะใส่ตัวไหนผมใส่ให้ได้หมดนะครับมีทั้ง2นะครับรีวิวแค่นี้ก่อนแล้วก็วัดบูทตัวเนี้ยข้อดีของมันคือใส่ได้ทุกรุ่นอันนี้เป็น D-Max ใช่ป่ะจะไปใส่ Ford ใส่ไททันใส่นาวาร่าใส่วีโก้ใส่เลโวใส่ฟอร์จูเนอร์ใส่มิวเอ็กได้หมดใส่ได้หมดนะครับพวกกระบะดีเซลใส่ได้หมดนะครับถอดไปใส่ได้เลยตัวนี้ตัวเดียวครอบจักรวาลนะครับรอติดตั้งประมาณ2นาที3นาทีมีรีโมทได้ด้วยเพิ่มรีโมทนะรีโมทนี้ซื้อเพิ่มได้นะครับจะไม่ใส่รีโมทก็ได้นะจะใส่แค่จอนี้จอเดียวก็ได้ไม่ต้องใส่รีโมทก็ได้นะครับโอเคตามชอบนะครับมีขายทั้งหมดนะครับก็ใครสนใจก็ทักมานะครับร้านซักเซนนะครับอันนี้แค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะวัดบูทไฟฟ้าตัวใหม่แล้วข้อดีของมันอีกข้อหนึ่งคือไม่มีเสียงลมตัวนี้ชอบมีเสียงลมไงแต่ตัวนี้จะไม่มีมันเป็นไฟฟ้าแล้วขอบคุณมากครับ